สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครอุตะนะครับอุตะยูตาเดท่าแสงสนะครับผมก็คือตัวมันเนี่ยเป็นตัวคาร์นิวัลที่โดนข้ามตู้ใช้คำนี้ก่อนเลยดีกว่าโดนข้ามตู้นะครับแต่ถามว่าทำไมถึงจะมารีวิวเพราะว่า3 ครับง่ายๆเลยครับเหตุผลคือเพราะว่าตอนนี้อุตะเราเนี่ย3 แล้วนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นดาเมจหลักเนาะเป็นดาเมจหลักในทีมไม่มีองค์กรนะครับเผื่อมีใครที่มีแผนจะเล่นแล้วลังเลว่าจะทำอูตา6 ดาวดีไหมนะครับผมก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยในการตัดสินใจแล้วกันนะครับเรามาเริ่มกันที่ลูกบอลก่อนเลยดีกว่าลูกบอลของอูตาเนี่ยมันบอกว่าเมื่อตัวเองสร้างดาเมจแต่ละครั้งนะครับจะทำให้การโจมตีและดาเมจที่สร้างเนี่ยเพิ่มขึ้นเนาะ1%สูงสุด 8% ก็คือ8 ครั้งนั่นแหละ เมื่อตัวเองใช้สกิลแอคทีฟเลเวล2ขึ้นไปนะครับจะเพิ่มHP เพิ่มแม็ก HP 4% ให้แก่ฝ่ายเรา1เทิร์นนะครับมันไม่ได้ระบุด้วยนะว่ากี่ครั้งนะครับเท่ากับว่าถ้าเราเล่นกับตัวฮิเดะเนี่ยในเทิร์นแรกเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดเนาะก็คือการที่เรากดฮิเดะแล้วก็อุตะ2 ใบนะครับเพื่อเพิ่มดาเมจอุตะให้สูงที่สุดเนาะเวลาอีกฝ่ายเขาตีมาเนี่ยแล้วเราเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะแรงมากนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการเพิ่มแม็ก HP ด้วยนะประมาณนี้คร่าวๆสำหรับลูกบอลนะครับ ต่อไปดูการ์ด Active Skill กันนะครับ Active Skill ก็คือจะตีเดี่ยวนะครับ 540% ของดาเมจเนาะเป็นดาเมจประเภทดูดกลืนขั้นยอดนะครับ ซึ่งดูดกลืนขั้นยอดเนี่ยจะเป็นเพิ่ม Max HP ของตัวเองนะครับ1เทิร์นโดยค่าที่เพิ่มเนี่ยคือเพิ่มจากดาเมจที่สร้างนะครับ 30%โดยที่จะไม่เกินMax HP ของตัวเอง 50%นะครับนึกออกไหม ก็สมมติว่าถ้า Max HP 101นะครับก็จะในครั้งนั้นเนี่ยจะเพิ่มได้ไม่เกิน50 แต้มนะครับประมาณนี้แล้วก็จะสร้างดาเมจแก่เป้าหมายเนี่ยตาม HP ของ Max HP ตัวเองด้วย 15% นะครับโดยดาเมจครั้งนั้นเนี่ยก็จะไม่เกิน 260% ของพลังโจมตีตัวเองอุตาเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเน้นเพิ่ม Max HP นะครับแล้วก็ตัวตัวต้องบอกว่าทีมไม่ระบุองค์กรเนี่ยมันไม่ได้อึดในเรื่องของการป้องกันขนาดนั้นนะครับมันจะเป็นอึดในเรื่องของการที่มีเลือดเยอะนะครับเพราะว่าอุตะบัฟแม็กพีให้เพื่อนนะครับแล้วก็จะไปได้ลดดาเมจจากลิเซตนะครับจะอึดจากตรงนี้เนาะจะสังเกตว่าถ้าเลือดเต็มหลอดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะบางนะครับแต่พอเลือดเริ่มลดไประดับหนึ่งนะลิเซตบอลลิเซตทำงานนะครับจะทำให้ทีมไม่มีองค์กรเนี่ยมันอึดขึ้นนะครับต่อไป0 ดาวนะครับ0 ดาวเมื่อเริ่มรอบฝ่ายเราจะมอบเอฟเฟกต์เฝ้าระวัง1 อันนะครับให้ศัตรูทั้งหมดเลยนะครับสูงสุดได้คือ3เทิร์นก็คือ3 อันนะครับเป้าหมายศัตรูที่มีเฝ้าระวังเนี่ยถ้าใช้สกิลแอคทีฟมาอุตะจะกระโดดสวนนึกออกไหมครับจะกระโดดสวนสร้างโจสร้าง180%นะครับพลังโจมตีเป็นดาเมจประเภทเจาะนะครับจะทำให้ตัวเองเนี่ยเพิ่มแม็กเอพีอีกเห็นไหมครับเพิ่ม8%ภายใน1 รอบเฝ้าระวังเมื่อได้รับดาเมจนะครับ จะได้รับดาเมจเพิ่มเติมนะครับจากการโจมตีของผู้ไล่เฝ้าระวัง 40% ก็หมายความว่าตัวอีกฝ่ายเนี่ยถ้าติดเฝ้าระวังแล้วเนี่ยไม่ว่าตัวไหนตีนะครับก็จะโดนดาเมจเพิ่มเติมจากพลังโจมตีนะครับของอุตะนะครับก็คือยิ่งผ่านไปเทิร์นที่3เนี่ยเทิร์นที่2เทิร์นที่3เนี่ยก็จะโดนดาเมจเพิ่มเติมแรงขึ้นนะครับ เจาะนะครับส่วนเจาะคือดาเมจครั้งนี้เนี่ยจะมองข้ามการป้องกันเนาะก็คือการสวนเนี่ยทำไมถึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการเคาน์เตอร์อูตามันถึงแรงนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยตีไม่สนการป้องกันนะครับต่อไปเอฟเฟกต์1 ดาวเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์บุกฉับพลันขั้นยอดนะครับและทำให้ความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีของตัวเองเพิ่มขึ้น 15%ดื้อๆเลยนะครับก็คือเพิ่มทุกอย่างครับคีย์เลทคีย์ดาเมจเจาะเกาะแอคแท็กเปอร์เซ็นต์นะครับ ดาเมจที่สร้างจากสกิลที่ไม่ใช่ Active Skill เนี่ยก็คือ 20% ก็คือการเคาน์เตอร์แล้วก็การเบิ้ลในเทิร์นนะครับหากฝ่ายเรามีตัวละครที่ไม่มีองค์กรอื่นๆอยู่จะทำให้ค่าความสามารถพื้นฐานของฝ่ายเราเพิ่มขึ้น 5% ก็คือเพิ่มเบสสแตทของเพื่อนนะครับ 5% แล้วก็ความสามารถที่เกี่ยวข้องกับ HP นะครับเพิ่มขึ้น 5%ส่วนอูตาเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกเป็น2 เท่านะครับบุกฉับพลันคืออะไรก็จะเมื่อตัวเองใช้สกิลแอคทีฟเนี่ยก็จะมีการไล่ล่าเป้าหมายก็คือตีเบิลนะครับ ทันทีหลังจากที่หลังจากไล่ล่าเนี่ยจะมอบเอฟเฟกต์เฝ้าระวังด้วยนะครับสร้างดาเมจตามการโจมตี 160% และทำให้เป้าหมายเนี่ย HP สูงสุดลดลงนะครับลดแม็ก HP ด้วยนะครับภายใน1 รอบเนาะโดยHP ที่ลดลงเนี่ยจะถูกเพิ่มมายังตัวอูตะเองนะครับ
สังเกตไหมครับว่าทุกอย่างทุกเอฟเฟกต์นี่คือเน้นเพิ่มไปที่ของเรื่องของ Max HP หมดเลยนะครับต่อไปเอฟเฟกต์3ดาวนะครับเมื่อ HP ปัจจุบันของอูตะเนี่ยต่ำกว่า 50% เป็นครั้งแรกนะครับจะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับคุ้มกันดาเมจภายใน1รอบนะครับก็คือถ้าต่ำกว่า 50% ปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยจะโดนดาเมจขึ้นบล็อกนะครับคือดาเมจจะไม่เข้าเลย1เทิร์นนะครับแล้วก็เมื่อครบ1เทิร์นเนาะก็จะลบและคุ้มกันเอฟเฟกต์ดีบัฟนะครับแล้วก็มอบเฝ้าระวังเนี่ยให้กับศัตรูทันทีด้วยนะครับผม2เทิร์นแล้วก็ตัวเองเนี่ยจะได้รับบุกรุกนะครับซึ่งเฝ้าระวังเราลุกแล้วนะคืออะไรส่วนบุกรุกเนี่ยก็คือเพิ่มออ stat 5% นะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 10% อัตราดูดเลือด 30% นะครับแล้วก็ลบบัฟทั้งหมดแล้วก็เอฟเฟกต์ท่าทางของเป้าหมายด้วยนะครับคือมันเป็นตัวที่ทีมไม่มีองค์กรเนี่ยเป็นทีมที่เน้นอึดที่เลือดเนาะอย่างที่ผมบอกเน้นอึดที่เลือดแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการบัฟอวยด้านดาเมจล้วนๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอูตะหรือนกฮูกหรือลิเซนะครับเรื่องการป้องกันเนี่ยมันไม่ได้แข็งมากเหมือนทีมอื่นนะประมาณนี้ส่วนดาวนะครับผมดาวแล้วก็แน่นอนครับ3 เม็ดแล้วนะครับผมดาวที่สำคัญเนี่ยก็จะมีฝั่งซ้ายอันที่3เนาะเพราะว่าฝั่งซ้ายที่3เนี่ยมันการันตีว่ารอบแรกในเทิร์นแรกนะครับเราจะติดคริแน่นอนออกมาทำให้รีดดาเมจได้เยอะที่สุดนะครับถ้าใครมีงบอยากทำไม่มีองค์กรและพอมีงบทำดาวได้นิดหน่อยก็ปลดสกิลให้ถึงคันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้นะถ้าใครได้ก็จะดีนะครับเป็นการเพิ่มคีย์ดาเมจเนาะที่เหลือเนี่ยจะเป็นเรื่องของการมี2 อันนี้2 อันนี้อีกนะถ้าได้ถือว่าไม่เกลือนะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็เพิ่มดาเมจที่สร้างเนาะที่เหลือจะเป็นเรื่องของการเอาตัวรอดนะครับมากกว่าขอบเขตที่เรารีวิวก็คือขอบเขตเราตัดแล้วนะครับ12เซลล์เราใส่เป็นเซลล์โจมตีนะครับ7 แถวนะแล้วก็ป้องกัน4 แถวแต่ modify เนี่ยเราเป็น modify damage เลยนะครับดาเมจแรงๆเลยแล้วก็ใส่ตรงข้ามด้วยนะครับช่วยเหลือรับเต็มแล้วนะครับผมศักยภาพเราใส่เป็นลุงนะครับก็คือโจมตีก่อน3 เม็ดนะครับทุบ4 เม็ดนะครับแล้วก็ลดการ์ดเลเวลการ์ดนะ2 เม็ดนะครับประมาณนี้ส่วนแท็กติกนะครับเดี๋ยวเราไปดูแท็กติกกันก่อนแท็กติกนะครับเราใส่เป็นเทคนิคแดงหมดเลยนะครับเพิ่มactive damage ของสกิล active นะครับ 15% เพิ่มอัตราคริ 12% นะครับแล้วก็ตัวตีตัวยั่วยุแรงขึ้นนะครับจริงๆแล้วนะถ้าใครมีตัวเสกโล่นะครับสร้างโล่สีแดงก็ใส่แทนอันล่างได้นะครับเพิ่มความอึดนิดหน่อยเนาะกรณีที่ว่าเราปิดเขาตายได้ไม่หมดแล้วเขาสวนนะครับก็จะอึดขึ้นตัวทีมที่รีวิวก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับปกติเนาะทีมเมตาไม่มีองค์กรในตอนนี้แล้วนะครับผมไปลุยกันดีกว่าวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมครับฮิเดะเปิดนะครับแล้วก็ตามด้วยอูตะนะครับผมแต่ว่าไม่มีการก็ใช้รีเซ็ตไปนะครับนี่ขนาดเขาว่ามีอีวาโอนะครับที่ลดดาเมจเดี่ยวให้เพื่อนก็ยังโดนหนักทีนะครับถึงกับโล่หายเลยนะครับในทีแรกประมาณนี้จะสังเกตได้เห็นไหมครับโมโนคู่เนี่ยโดนดาเมจแรงมากเลยนะครับลิเซก็โดนแรงนะครับอูตะถึงกับโล่หายนะครับแต่หลังจากนี้มันจะค่อยๆอึดขึ้นเรื่อยๆเนาะตามพลังของบอลลิเซนะครับทีมมันจะเป็นทีมที่คอยยื้อนะครับผมแล้วก็ถ้าใครเป็นไปได้เนาะถ้าเป็นไปได้นะก็พยายามไปปั้นอูตะให้พลังโจมตีเนี่ยเยอะกว่าตัวนกฮูกนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ตัวฮิเดะเนี่ยมันคุ้มครองยูตะได้นะครับ匂い変わってるねやるな匂い変わってるねสังเกตว่ามันต่อยแรงมากนะครับต้องรอดูกันว่าตัวอุตะปีใหม่หลุดมาแล้วเนาะข้อมูลอันนี้แจ้งก่อนนะครับว่า
มีการหลุดข้อมูลตัวปีใหม่มาแล้วนะครับว่าเป็น1โทกะแล้วก็1อุตะนะครับซึ่งอุตะที่มาเนี่ยก็คงไม่มีองค์กรแหละแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นกับอันเทคุได้ไหมนะครับแล้วก็ส่วนโทกะที่มาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำให้อันเทคุเนี่ยกลับมาเล่นได้ไหมนะครับถ้าผมมองว่าถ้ามันบัฟไม่มีองค์กรมากๆเนี่ยแล้ววันเด็กไม่มีองค์กรมันสามารถกลับมาเล่นได้เนี่ยผมมองว่าไม่มีองค์กรนี่เป็นแท็กทางเลือกที่น่าทำมากๆนะครับเพราะว่าแท็กมันเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าปั้นยากนะครับผมเลยบอกว่าเป็นเหมาะเป็นแท็กทางเลือกนะครับเว้นแต่คุณมีตัวที่สามารถเล่นได้เนี่ยครบแล้วนะครับครบตีแล้วเลยแค่ว่าต้องยัดหนังสือพิมพ์หรือยัดอะไรเงี้ยครับก็เราสามารถเลือกอัพสายกลางได้ก่อนนะครับเราสามารถเลือกอัพสายกลางได้ก่อนเพื่อที่จะเพิ่ม CP เนาะแล้วก็เพิ่มความอึดให้ตัวละครเบื้องต้นนะครับอัพสายกลางได้ส่วนข้างบนกับข้างล่างเนี่ยรอตัดสินใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากเล่นไม่มีองค์กรไหมแต่ถ้าอยากเล่นก็อัพเหมือนสายอื่นทั่วไปเลยก็คืออันเท RO CCG เราก็มาลังเลก่อนเนาะว่าเราเนี่ยอยากเล่นไหมนะครับประมาณนี้ใครเล่นกับเราส่วนตัวฮิเดะเดอะซีรีส์นะครับก็เดี๋ยวของอันเทเนาะอดใจรออีกนิดนึงนะครับก็ว่าน่าจะทำออกมาก่อนตัวโทกะมานะครับเพื่อที่จะดูว่าการที่โทกะมาเนี่ยมันทำให้ตัวอันเทคุเนี่ยมันกลับมาเล่นได้มากน้อยแค่ไหนเห็นว่าทีมข้อเสียอันนี้ผมบอกเลยนะข้อเสียอย่างหนึ่งของทีมไม่มีองค์กรนะครับคือเจอหลุมดำนะครับเพราะว่า4ตัวที่อยู่บนสนามเนี่ยมีเพียงแค่ฮิเดะคนเดียวนะครับที่มีอัพดาวที่ป้องกันหลุมดำในเทิร์นแรกได้อีก3ตัวที่เหลือเนี่ยสามารถโดนหลุมดำได้หมดเลยนะครับแล้วดาเมจเนี่ยมันถามว่ามันดรอปไหมมันดรอปครับแต่ว่าข้อดีของอุตะคือเราสามารถบิวให้มันดาเมจแรงๆแล้วก็ไปสวนศัตรูได้นะครับใช่ไหมใช้รอการเคาน์เตอร์เพื่อสวนศัตรูได้นะครับ手応えないな匂い変わってるね手応えないなนี่ขนาดเป็นอันที่เขาปั้นมานะครับมันก็ไม่สามารถยืนต่อหน้าอุตะได้ครับมันต่อยแรงมากนะครับ3 ล้าน 4ในอารีนานะตัวมันเนี่ยข้อเสียคร่าวๆเนาะอย่างที่ผมบอกก็คือ1ในการหลุมดำน้อยนะครับที่ตัวละครในการหลุมดำได้น้อยมีตัวเดียวเนาะแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเป้าเดียวครับผมได้แต่ภาวนาว่าอุตะที่จะมาเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยขอเป็นตัวยืนหลังแทนอาริมะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งคืออย่างน้อยๆเนี่ยขอให้ตัวละครมันเนี่ยตีหมู่นะครับข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะครับคือถ้าตีหมู่แล้วยืนหน้าได้เนี่ยเราจะเอามาแทนโนคุนะครับแต่ถ้าตัวละครมันเป็นเป้าเดียวอีกแล้วก็ยืนหลังไม่ได้อีกเนี่ยผมมองว่าต้องมาดูกันว่าระหว่างมันกับโนคุตัวใหม่กับโนคุตัวไหนภาษีดีกว่ากันนะครับเพราะว่า3ช่องนี้คือเป็นช่องที่ฟิกแล้วล่ะเนาะเพราะว่าอุตะเป็นดาเมจหลักนะครับลิเตเป็นตัวซับตัวดาเมจนะครับแล้วก็ฮิเดะเป็นตัวซับนะครับมันจะมีแค่สล็อตของโนคุแสงนะครับที่สามารถเปลี่ยนได้เนาะในช่องข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นอาริมะนะครับแต่อาริมะเนี่ยมันยังเป็นถ้าตัวที่ออกมานะครับอุตะที่ออกมาเนี่ยความสามารถมันบัฟได้ดีกว่าตัวโนคุนะครับผมก็คาดว่าน่าจะเอาไปใช้ยืนหน้านะครับแล้วก็ยังให้อาริมะเนี่ยยืนหลังอยู่เนาะนะครับประมาณนี้นะครับ
วิธีการลำดับการยืนนะตอนนี้ที่ผมคาดหวังคือตัวของโทกะนะครับเธอบอกตามตรงว่าต่อให้มีฮิเดะเนี่ยการที่เล่นเมนันเทแล้วไม่ได้บ้านโตมากก็ยังเล่นยากอยู่นะครับต่อให้มีฮิเดะแล้วก็ตามเพราะว่าตัวมันเนี่ยเรียกได้ว่าตัวอีกฝ่ายมีการลดดาเมจหรือการป้องกันเนี่ยค่อนข้างหนาอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันส่งผลให้ตัวของนิชิกิเนี่ยมีดาเมจเขาได้น้อยลงนะครับตัวที่หวังพึ่งได้มีแค่นกคู่นะครับในการทำ匂い変わってるねประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครอยากจะเล่นไม่มีองค์กรนะครับผมบอกเลยว่าเราสามารถเล่นได้นะครับเราสามารถเล่นได้นะถ้าทำเป็นทีมรองนะครับถ้าทำเป็นทีมหลักแล้วเราลงทุนกับอีกทีมหนึ่งไปเยอะแล้วเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรในการปั้นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเราเนี่ยที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ลงหนังสือพิมพ์กับมันเนาะไม่ค่อยได้ลงม้วนฟิล์มนะครับมันจะมีผลทำให้พลังเนี่ยน้อยได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเล่นยากนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวตีเดี่ยวนะถ้าเราปั้นไม่ได้แรงพอไม่ได้มากพอเนี่ยมันไม่สามารถปิดสกอร์อีกฝ่ายได้ตายนะครับแล้วก็เราต้องใช้การ์ดอุตา2ใบเพื่อที่จะฆ่า1ตัวเนี่ยมันจะเหลืออีกตั้ง3ตัวนะครับแล้วก็ตัวที่ลงมาเป็นอีก4ตัวเนาะมันจะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับแต่ถ้าใครพอมีงบอยากจะปั้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่เมนอันเทเนาะไม่ใช่เมนอันเทคือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าอันเทมันการที่อันเทกลับมาเนี่ยตอนนี้คู่แข่งของอันเทคือ CCG นะครับเพราะว่า RO เนี่ยตอนนี้ภาษีก็ยังดีกว่า CCG เนาะซึ่งถ้าการที่โทกะใหม่มาเนี่ยแล้วมันทำให้อันเทกลับมาเล่นในเมตามันดีกว่า CCG เนาะก็ต้องบอกว่าก็สามารถกลับมาเล่นอันเทได้แล้วก็ยังเล่น CCG อยู่ได้แต่ถ้าให้ผมให้คะแนนตอนนี้นะครับถ้าใน ID บ้านโตนะครับใช้ ID บ้านโตเนาะผมให้ภาษีของทีมไม่มีองค์กรเนี่ยดีกว่า RO มากนะครับเพราะว่ามันแรงครับแล้วก็มันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีการโจมตีที่ต่อเนื่องมากกว่านะครับตีเบิ้ลตีซ้ำอะไรพวกนี้มันทำให้ตัวละครที่มีแคปเลือดมีตายเกิดพวกนี้มันอยู่ยากขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ลงมาผมจะให้เป็น CCG ในตอนนี้นะขออภัยลงมาผมจะให้เป็น RO แล้วก็ CCG แล้วก็อันเทอยู่ที่4เลยทีนี้ต้องมารอดูว่าอันเทเนี่ยจะสามารถแย่งที่3ได้ไหมนะครับการมาของโทกะหรือบางทีอูตะอาจจะบัฟอันเทคูด้วยก็ได้นะครับบัฟ2แท็กเนาะบัฟอันเทคูกับไม่มีองค์กรถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วมันสามารถแย่งงาน CCG ได้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูนะว่าถ้าจะเล่นไม่มีองค์กรจริงๆมันต้องเอามาแทน CCG หรืออันเทนะครับแต่ว่า RO เนี่ยผมว่ายังเล่นได้อีกสักพักหนึ่งนะครับคาเนกิใหม่มา RO ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับคาเนกิ1 ปีเนาะตอนนี้ต้องมารอดูว่าการปั้นตัวไม่มีองค์กรเนี่ยมันจะยากหรือมันจะง่ายนะครับเพราะว่าตู้ของไม่มีองค์กรเนี่ยตอนนี้มาพร้อมกัน2ตู้เลยนะก็คือตัวฮิเดะกับลิเซนะครับก็ถ้าใครมีงบเปิด6 ดาวทิ้งไว้เปิดไปก็ดีนะครับแล้วก็ถ้าตัวอูตะมาแล้วมันดีเปิด6 ดาวอีกก็เราจะขาดตัวน้อยเนาะเพราะว่าส่วนมากก็มีอาริมะฮารุวีกันหมดแล้วนะครับเท่ากับว่าเราจะมีตัวละครเนี่ย3 ตัวแล้วเนาะแล้วก็อูตะเป็นตัวที่4เราจะหาแค่ตัวเดียวนะครับทีนี้เราก็สามารถเลือกได้แล้วว่ากล่องแสงมืดเนี่ยเราจะทำ2 ตัวไหนนะครับส่วนตัวถ้าให้แนะนำก็เป็นอูตะนะครับโดยคะแนนที่ผมจะให้เนาะถ้าแค่6 ดาวปกติแล้วกันนะแค่ว่าแค่6 ดาวปกติเนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่3.75 เลยนะครับถามว่าทำไมให้น้อยเพราะว่ามันปั้นยากนะครับมันโดนข้ามตู้เนาะมันโดนข้ามตู้มามันปั้นยากนะครับเพราะเท่าเราปกติเนี่ยผมให้แค่ 3.75 เพราะว่านั่นแหละครับหักเรื่องของการปั้นยากแล้วก็การเล่นที่ยากด้วยนะครับแต่ถ้าอยู่ใน ID บ้านโตนะครับอยู่ใน ID บ้านโตแล้ว6 ดาวเนี่ยค่อนกลางค่อนโตแล้วกันใช้คำนี้นะครับก็คือแบบสามารถทำทีมพลัง 1.35 ได้ขึ้นไปนะครับก็ผมให้อยู่ที่ประมาณ 4.5 เลยนะครับคะแนนมันจะดีดมาค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันแรงนะครับแต่ถ้าใครมีในให้คะแนนระดับ 3S นี่คือผมให้5 เต็ม 5เท่าลิเซเลยครับเพราะว่ามันหน้าที่ชัดเจนเนาะก็คือดาเมจจ่ายดาเมจล้วนๆนะครับชีวิตไม่มีอะไรนอกจากการจ่ายดาเมจนะครับประมาณนี้คร่าวๆเนาะส่วนตัวโนกุก็รอรีวิวกันหน่อยนะครับคาดว่าน่าจะรีวิวตอน 3S เนาะถ้าไม่ตกงานก่อนนะครับ
คาดว่าน่าจะรีวิวตัว3S เพราะว่าตอนนี้มันดาเมจค่อนข้างที่จะเทียบอุตะไม่ได้เลยนะครับเรื่องของซัพพอร์ตก็สู้รีเซไม่ได้นะครับมันไม่เด่นเลยนะครับสำหรับตัวแฝงประมาณนี้นะครับ 3.75 สำหรับ6ดาวบ้านเล็ก 4.5 สำหรับ6ดาวบ้านกลางค่อนโตแล้วก็5 เต็ม 5สำหรับ 3S แล้วก็บ้านโตนะครับประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ